วันนี้ไม่ได้พามาชมฮาร์เลย์เดวิสันนะครับแต่พามาชมหมูน้องนี่ตัวอะไรอ่ะหมูหันน่ารักทำไมมันนิ่งจังนอกจากเราขายมอไซค์นะครับก็มีขายหมูด้วยนะครับใครสนใจติดต่อเซลบีได้เลย เงื่อนไขคือห้ามเอาไปกินนะใครเอาไปกินนี่แช่งนะครับบอกไว้ก่อนน่ารักทำไมนิ่งจังวะน้องมันชอบให้อุ้มเหรอน้องหน้าเหมือนกันเลยอะหน้าเหมือนหมูเลยอะวันนี้เราจะพาไปชมไปตลาด ไปตลาดเหรอ ไปเคียงเหรอ ไปเขียงหมูแม่วันนี้พามาชมเจ้าฮาร์เลย์เดวิสันนะครับอันนา48อีกแล้วน้องเดี๋ยวสตาร์ทรถนะเดี๋ยวหมูตกใจฮะเอามันออกไปก่อนเร็วเดี๋ยวมันตกใจมาชมกันเลยดีกว่าแม่โมเรื่องหมูไปเกือบ1 นาทีนะครับบอกได้เลยว่าคันนี้ผมละชอบจริงๆท่อแวนแอนด์ไฮที่อยู่ในเครื่องบล็อกนี้นะครับดูกรองอากาศซะก่อนอันนี้มีมุ้งลวดด้วยนะครับมาสตาร์ทเลยแล้วกันฮาร์เลย์เดวิสันตัวนี้จะเป็นรถปี 2018 นะครับ2018 นะครับกุญแจเป็นคีย์เลสแล้วเราต้องพกไว้ในกระเป๋านะครับแม่มองกุญแจไม่เห็นเลยเพราะไม่โฟกัสนะครับมาถึงก็บิดออนไปได้เลยกรึบอ้าวไม่ติดอ๋อปิดสวิตช์ผิดฝั่งอันนะสตาร์ทแล้วนะครับเอาจริงแค่เดินตัวเปล่าอยู่บ้านเฉยๆมันก็หล่อแล้วตุ๊บตับฮาร์เลย์เดวิสันนะครับกรองอากาศมีความกระดิกนะครับนี่กระดิกจนมองไม่ทันเลยมาดูเลขไมล์หน่อยตอนนี้หน้าจอคันนี้นะครับเลขไมล์ 1,300 เอาขึ้นไป 1,200 310 ล้อเล่นอันนี้คือวัดรอบนะครับในส่วนของไมล์เรือนไมล์เนี่ยตัวนี้มันสามารถกดได้เราก็กดที่ประกับมือฝั่งซ้ายนี่นะครับในตำแหน่งเนี้ยเห็นไหมคันนี้วิ่ง 2,444 โลอันนะเป็นกิโลนะครับเนื่องจากตัวนี้เป็นประกอบไทยละถ้าเป็นตัวนำเข้ามันจะเป็นอาจจะเป็นไมล์เปอร์อาวได้แต่ตัวนี้จะเป็นประกอบไทยก็จะเป็นกิโลเปอร์อาวนะครับก็มีหลายคนถามเข้ามานะครับในคันก่อนๆที่เราเจอท่อกรองอากาศตัวเนี้ยถามว่ามันจะโดนน้ำได้ไหมโดนไม่ได้นะครับขี่ลุยฝนได้ไหมอ่อนๆระดับหนึ่งแต่ถ้าเปียกแฉะยังไงก็ต้องจอดนะครับแต่ต่อให้มันเป็นกรองอากาศเดิมแบบที่ไม่มีสามารถลุยน้ำได้โดยปกติคนที่เขาขี่มอไซค์เจอฝนหนักๆก็จอดเลยนะครับเพราะว่ามันทำให้เราขี่ไม่สนุกแล้วมันเหนื่อยมันแฉะด้วยเพราะฉะนั้นนะแต่พอด้วยความเป็นกองเปลือยอ่ะมันก็โดนน้ำได้หน่อยแต่ก็โดนได้ไม่มากนะครับอันน่ามีนี่นะครับถามว่าอันนี้คืออะไรอันนี้คือเกจบอกอุณหภูมินะครับแต่จะบอกเป็นฟาเรนไฮต์ของน้ำมันเครื่องเนื่องจากฮาร์เลย์เดวิสันเนี่ยจะเป็นระบบแบบไดซับนะครับก็คือน้ำมันเครื่องอ่ะจะปั่นเห็นสายได้ไหมสายระยางเนี่ยมันจะปั่นน้ำมันเครื่องเข้ามาเก็บในกระปุกที่อยู่ในข้างใต้เรานะครับใต้เบาะนั่งเราก้นแข็งมันจะไม่มีอารมณ์ของไดซับที่ผมเคยพูดในหลายๆคลิปนะข้อดีคือมันจะสามารถกดเครื่องยนต์ให้ต่ำลงมาให้กาวเกียร์แลนด์มันชิดพื้นมากที่สุดนะครับคือจริงกาวเกียร์แลนด์ในที่นี้คือเฟรมอ่ะมันอยู่ในตำแหน่งที่ปกติแล้วล่ะแต่ปกติเครื่องยนต์อ่ะมันจะมีเรื่องตัวก้นแข็งถ้าเป็นระบบน้ำมันเครื่องธรรมดามันจะมีอ่างแข็งที่มันจะหนาระดับหนึ่งทำให้เครื่องมันต้องยกสูงขึ้นไปแต่พอเป็นรถเนี่ยอย่างฮาร์เลย์เป็นระบบไดซับปุ๊บตัวเครื่องยนต์มันจะกดต่ำลงมาทำให้จุดศูนย์รวมต่ำมันจะต่ำลงมาทำให้มันฟีลลิ่งการขับขี่มันจะฟีลลิ่งขับขี่ได้คุมง่ายขึ้นนะครับนี่ก็คือเป็นจุดหนึ่งของฮาร์เลย์แล้วก็เผื่อกรณีเราอยากจะเอาไปยกล้อเอาไปไต่ถังนะครับการที่มันเอียงไปเอียงมามันจะเป็นระบบเหมือนในของเครื่องบินแล้วที่พอมันมีปั๊มเข้าไปปัดเลี้ยงอ่ะมันไม่กลัวว่าน้ำมันเครื่องจะกระชอกไปมุมใดมุมหนึ่งเพื่อเราจะไปไต่ถังนะครับ บ้าหรือเปล่าใครจะฮาร์เลย์ไปไต่ถังแล้วก็นี่สายพานนะครับขับอันนี้ก็คือรถเดิมๆจะเป็นสายพานขับแล้วก็เป็นก้านกระทุ้งหล่อๆเลยนะครับเสียงมันหล่อดีจริงๆ
เป็นเล่นไปทำเป็นเล่นไปหากถามว่าลั่นไหมเอาจริงเนี่ยพอเรามายืนฝั่งนี้นะครับเสียงด้วยสไตล์สูบวีมันอารมณ์คล้ายๆเหมือนพวกดูกติหรือพวกรถสูบวีอยู่แล้วล่ะมันเหมือนดังนะเวลาเรายืนอยู่ข้างรถแต่เนี่ยผมถอยห่างออกมาเนี่ยรู้สึกว่ามันเงียบลงสเต็ปหนึ่งเลยนะเพราะว่าสไตล์รถสูบน้อยมันจะเป็นรถเสียงท่อมันจะเป็นทรงเสียงต่ำนะครับยืนข้างรถเราจะรู้สึกถึงความสั่นไหวแต่พอเราถอยห่างออกมามันก็จะเงียบลงไประดับหนึ่งแต่ก็ถือว่าดังอยู่นะ คือแวนไทยผมไม่อยากพูดว่ามันเงียบนะครับยังไงก็มีเสียงแหละแต่ผมว่าเสียงมันหลอนนะเนี่ยตุ๊บตุ๊บตับตับตุ๊บตุ๊บตับตับเดินหอบๆหน่อยหอบๆหน่อยอาจจะไม่หลอนเท่ายุคคาบูที่ดับไม่ดับนะครับแต่ก็เสียงมันก็ไม่ได้ปุ๊บแบบพวกสไตล์รถรอบสูงนะครับเห็นไหมนี่เดินอยู่1,000 กว่ารอบนะครับแล้วสังเกตเครื่องยนต์นี่สั่นจนแทบจะหลุดออกจากเฟรมแล้วนะครับแต่ถามว่าเครื่องยนต์ที่มันสั่นอย่างที่ผมพูดในหลายๆคลิปนะครับด้วยความที่เครื่องยนต์ของฮาร์เลย์จุดหนึ่งคือเขาจะไม่ได้เป็นเครื่องที่ฟิกน็อตแท่นเครื่องจะไม่ได้ฟิกกับเฟรมนี่แบบว่าเฟรมไปไหนเครื่องคือจะอยู่ติดแน่นไม่มีการขยับแต่ตัวเนี้ยจะมีเหมือนเดิมนะครับภาษารถยนต์ก็คือไม้ตีกองช่วงล่างที่เอาไว้ให้ตัวเครื่องยนต์มันสามารถให้ตัวได้บ้างก็คือจะทำให้ลดแรงเขาเรียกว่าลดแรงสั่นสะเทือนนะครับสังเกตเนี่ยรถมันสั่นไหมสั่นแต่ตัวเฟรมตัวถังมันจะสั่นน้อยกว่าตัวเครื่องเพราะว่าเครื่องมันโยนด้วยตัวที่มันเป็นสไตล์2 สูบแล้วส่วนใหญ่คนก็จะอารมณ์แบบนี้นะทำให้มันเดินหอบๆตับไม่ดับมันก็จะได้ฟีลลิ่งที่มันหล่อๆนะพอมันจะผิดกันกับพวก4 สูบถ้า4 สูบเนี่ยต้องเดินเรียบมันถึงจะเนียนถึงจะดูหล่อแต่ถ้าเกิดลองเอาฮาร์เลย์ไปเดินเรียบปุ๊บมันจะหายความหล่อมันจะหายไปทันทีเลยอันนะแล้วก็ไม่เป็นระบบไม่มีหม้อน้ำนะครับตรงนี้ก็คือออยล์ก็ไม่มีอะไรเลยใช้ระบบคีบเครื่องเนี่ยระบายความร้อนล้วนๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการจอดเดินเบาเงี้ยประมาณ 10-20 นาทีความร้อนอาจจะขึ้นได้เพราะว่าลมมันไม่ได้โกกเสื้อนะครับแต่เวลาเราขี่พวกสไตล์เสื้อลมเนี่ยยิ่งเดินทางไกลยิ่งดีเพราะลมมันโกกเสื้อเท่าไหร่ลมมันโกกเข้าขี้พวกเนี้ยมันก็จะทำให้ระบายความร้อนนะครับแต่ผมเคยลองฮาร์เลย์น่ะจอดทิ้งไว้ตั้งประมาณ20 กว่านาทีนะกว่าอุณหภูมิความร้อนมันถึงจะเตือนนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกแต่จริงๆก็ไม่ควรสตาร์ทวอร์มเงี้ยแต่20 นาทีก็คงไม่มีใครมานั่งวอร์มนอกจากมานั่งทำคลิปรีวิวอย่างงี้มึง โอเควันนี้โดยประมาณแล้วกันแม่ฟ้ารั่นดีจริงๆดับเครื่องก่อนโอเควันนี้เรื่องราวโดยมานะครับกับเจ้าตัว Harley Davidson 40 เองนะครับนี่ข้างหลังนี่ดูกตินะครับมีขิงโอเควันนี้เรื่องราวโดยมาแล้วไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ